มีอยู่ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านของผมตอนผมเป็นเด็กนั้นหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วมักจะคุยกันเรื่องมนุษย์ต่างดาวในสมัยนั้นพวกผมรู้จักแต่มนุษย์ต่างดาวแต่เอเลี่ยนเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าพวกผมเป็นคนบ้านนอกคอกนาภาษาอังกฤษหรือต่างประเทศนั้นไม่เคยรู้จักสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านคลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่เคยปรากฏอยู่ในแถวหุบเขาภูพานรอบๆหมู่บ้านของผมซึ่งตอนนั้นคนเฒ่าคนแก่ที่พบเจอก็จะบอกว่าเป็นเทวดาเป็นผีฟ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่พวกเขานับถือและใกล้เคียงความน่าจะเป็นให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยครับตอนนั้นผมกับวิชายังเป็นเด็กประมาณป.3 ได้พี่คนหนึ่งที่เขาน่าจะอายุประมาณ20 ปีในตอนนั้นเขาเล่าเรื่องที่ชาวบ้านเจอกับกลุ่มคนแปลกประหลาดอยู่บนภูเขาภูพานนั้นให้พวกผมฟังซึ่งเจอกันหลายครั้งหลายคนหลายพื้นที่พี่เขาเล่าว่าเมื่อวานพราน3 คนขณะที่นอนค้างอยู่ในป่าพวกเขาเห็นแสงประหลาดลอยอยู่กลางหุบเขาซึ่งไม่ห่างจากที่พวกเขานั่งห้างอยู่พวกเขาเพ่งมองด้วยใจจดจ่อเพราะไม่เคยเห็นตอนนั้นทั้ง3 คนคิดว่าน่าจะเป็นพูดผีปีศาจแน่ๆแต่คือผีอะไรเพราะพวกตนไม่เคยเห็นว่าเป็นผีกระสือก็ไม่น่าใช่เพราะลูกกลมๆเหมือนจานสีดำมนๆลอยอยู่ข้างบนนั้นมีแสงเรืองๆอยู่รอบๆแสงนั้นนับร้อยนับพันดวงกระพริบเป็นจังหวะพร้อมๆกันไม่นานพวกเขาบอกว่าวัตถุประหลาดนั้นอยู่ๆก็มีแสงออกมาตรงกลางพุ่งลงไปบนพื้นดินพรานทั้ง3บอกว่าเขาเห็น2 คนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายยืนอยู่ข้างล่างเงยหน้าขึ้นทางวัตถุกลมๆนั้นไม่นานก็ล่องลอยขึ้นมาบนแสงนั้นแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วพรานทั้ง3บอกว่าเร็วมากเหมือนฝันเลยพวกเขาเห็น2 คนหนุ่มสาวนั้นลอยขึ้นไปบนวัตถุประหลาดนั้นชุดที่ใส่เป็นสีเงินระยิบทั้ง2ใส่ชุดเหมือนกันคือชุดแขนยาวกางเกงขายาวฟิตๆกับลำตัวพอลอยขึ้นไปถึงวัตถุนั้นทุกอย่างก็เหมือนหายวับไปกับตาเลยทีเดียวเมื่อพวกเขาเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็บอกว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าป่าแน่นอนบางคนก็บอกว่าเป็นผีป่าผีดงที่สำแดงฤทธิ์เดชให้พรานทั้ง3เห็นซึ่งชาวบ้านตอนนั้นเชื่อเรื่องผีเรื่องสางเป็นอย่างมากหลายคนก็ไม่เชื่อพรานทั้ง3 คนที่เล่าให้ฟังก็บอกว่าพรานทั้ง3 คนนอนฝันไปแล้วเอามาเล่าเป็นตุเป็นตะเหตุการณ์ผ่านไปได้อีกประมาณอาทิตย์มีพรานจากต่างหมู่บ้าน5 คนเข้าไปล่าสัตว์ขัดห้างนอนเพื่อที่จะยิงสัตว์ป่าเอาลงมาขายมากินขณะที่พรานทั้ง5 คนกำลังซุ่มฟังเสียงสัตว์เข้ามากินดินโป่งอยู่นั้นทั้ง5ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเดินของสัตว์เท้ากีบซึ่งน่าจะเป็นกระทิงควายป่าหรือวัวแดงอะไรสักอย่างเพราะเสียงเดินหนักๆมาตัวเดียวเป็นสัตว์โทนตัวใหญ่ซึ่งพรานทั้ง5 คนตอนนี้ใจเต้นระทึกด้วยความปิติยินดีเพราะถ้ามันเป็นกระทิงมหิงสาควายป่าหรือวัวแดงอะไรก็ได้คุ้มทั้งนั้นขณะที่นายพรานทั้ง5กำลังรอให้เสียงเดินนั้นเดินเข้ามาในโป่งให้ได้ระยะปืนที่พวกเขาเตรียมตัวยิงอยู่แล้วจู่ๆก็มีแสงเจิดจ้าขึ้นข้างหน้าของทุกคนเป็นแสงส่องออกมาจากวัตถุประหลาดลักษณะกลมๆดำๆหม่นๆลอยสูงจากพื้นดินประมาณยอดไม้แล้วพวกเขาก็เห็นมหิงสาควายป่าตัวใหญ่อยู่กลางแสงไฟนั้นลอยขึ้นมายังวัตถุประหลาดนั้นเมื่อขึ้นไปถึงก็หายวับไปกับตาเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงหน้าเลยทั้ง5 คนสะบัดหัวขยี้ตามองไปทางที่พวกเขาเห็นแสงไฟนั้นแต่ก็ไม่พบเจออะไร
วกเขาส่องไฟฉายจ้ากวาดไฟฉายไปรอบๆหาสิ่งประหลาดที่พวกเขาเห็นนั้นแต่ก็ไม่เจออะไรเลยแม้แต่มหิงสาหรือควายป่าตัวใหญ่นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยรุ่งเช้านายพรานทั้งห้าก็ลงไปดูร่องรอยที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็เจอแต่รอยของมหิงสาควายป่าตัวนั้นรู้ว่ามันมาจริงและหายไปจริงเพราะตาห้าคู่ของนายพรานมองเห็นเหมือนกันเมื่อเล่าเรื่องให้ชาวบ้านฟังก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อเวลาผ่านไปอีกประมาณอาทิตย์กว่านายพรานทั้ง5 คนที่เคยเจอมหิงสาควายป่าหายตัวไปนั้นก็เข้าป่าหาล่าสัตว์อีกค่ำคืนนี้พวกเขาพบว่าป่าเงียบมากแม้แต่เสียงแมลงเล็กๆก็ไม่ร้องกล่อมไพรให้ได้ยินเลยสายลมก็ดูนิ่งสนิทไม่พัดไหวติงทั้ง5 พรานนั้นมัดห้างขึ้น2 ห้างไม่ห่างกันมากตรงกลางระหว่างห้างทั้ง2จะเป็นดินโป่งบ่อใหญ่เลยดินโป่งนี้แหละที่พรานทั้ง5ตั้งใจมาซุ่มยิงสัตว์ที่จะเข้ามากินดินโป่งในคืนนี้มันเงียบผิดปกติมากไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้ามาที่โป่งแห่งนี้เลยพรานทั้ง5นั่งเฝ้าโป่งนั้นจนดึกสงัดเที่ยงคืนกว่าก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาที่โป่งดินนั้นเลยขณะที่ทั้ง5นั่งสับประงกเพราะฤทธิ์ง่วงอยู่นั้นก็ปรากฏมีแสงขึ้นรอบๆต้นไม้ที่ห้าง3 พรานนั่งอยู่2 พรานที่อยู่อีกห้างมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า3 พรานที่อยู่ในห้างนั้นลอยขึ้นไปข้างบนจนไปถึงวัตถุดำๆกลมๆหม่นๆนั้นทุกอย่างก็หายวับไปกับตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น2 พรานเห็นเช่นนั้นก็พยายามส่องไฟไปที่ห้างอีกห้างที่3 พรานเพื่อนนั่งซุ่มอยู่แต่ด้วยบังไพรจากใบไม้ธรรมชาติที่3 พรานเอามาสุมรอบๆห้างที่ซุ่มอยู่เพื่อบังตาสัตว์ป่าทั้งหลายไม่ให้มองเห็น2 พรานพยายามส่งสัญญาณอยู่นานทั้งกู่ตะโกนส่งสัญญาณไฟแต่เงียบไม่มีเสียงใดตอบกลับมาเลยจะเรียกชื่อเลยก็ไม่ได้เพราะว่าในป่าตอนกลางคืนนั้นพรานจะใช้วิธีกู่แทนเรียกชื่อตอนตอบก็ต้องกู่ตอบเป็นอันจบและรู้กัน2 หนุ่มพรานมองหน้ากันกระสับกระส่ายจะลงจากห้างไปดูก็ลงไม่ได้เพราะถ้าขึ้นห้างแล้วจะลงได้อีกทีก็ต้องแสงเงินแสงทองของพระอาทิตย์สาดส่องมาจึงจะลงจากห้างได้2 หนุ่มพรานก็นั่งรอคอยให้สว่างอย่างสงบและเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียในที่สุดเสียงไก่ป่าขันเชือกแจ้วแล้ว2 หนุ่มพรานตื่นขึ้นมาก็รู้ว่านี่น่าจะตี 5แล้วไม่นานก็จะสว่างเมื่อท้องฟ้าสว่าง2 หนุ่มก็รีบลงจากห้างรีบไปที่ห้างของ3 หนุ่มพรานอย่างรีบร้อนทั้ง2ยืนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนห้างนั้นก็ต้องแปลกใจเพราะไม่พบว่ามีสิ่งมีชีวิตใดอยู่บนห้างนั้นเลยทั้ง2รีบปีนขึ้นไปดูก็ต้องพบกับความประหลาดใจอีกเพราะบนห้างมีแต่สิ่งของปืนลูกซองเดี่ยว3 กระบอกวางอยู่ในที่ของมันข้าวของยังอยู่ครบแต่ว่าเพื่อนพราน3 หนุ่มนั้นไม่มีแม้เงา2 พรานรีบเข้าหมู่บ้านเล่าเรื่องราวที่พวกตนเจอให้ชาวบ้านฟังหลายคนเคลือบแคลงสงสัยว่าคนจะหายไปได้ยังไง2 พรานพาชาวบ้านไปดูที่เกิดเหตุมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่าร่องรอยต่างๆไม่มีข้าวของยังอยู่ครบซึ่งไม่ว่า2 พรานจะอธิบายชาวบ้านฟังยังไงหลายคนก็ยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ว่าจะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนยิ่งพ่อแม่พี่น้องของ3 หนุ่มพรานที่หายไปด้วยแล้วข้องใจกับคำบอกเล่าของ2 พรานเป็นอย่างมากทั้งที่2 พรานก็เล่าตามที่ตนเองได้ประสบพบเจอมาแล้วในคืนวันที่3นับจาก3 พรานหายตัวไป
ญาติที่เป็นชายชะกันของพรานทั้ง3คนที่หายตัวไปก็ให้2พรานพาไปนั่งห้างตรงบริเวณที่3คนนั้นหายตัวไปเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่พวกเขาทั้ง2พูดนั้นจริงไม่ได้โกหกคืนแรกและคืนที่2ของการเข้าไปนั่งห้างก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรทุกอย่างเป็นปกติแต่เมื่อถึงคืนที่3พรานรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศเหมือนวันนั้นไม่มีผิดป่าเงียบผิดปกตินกหนูแมลงไม่ส่งเสียงร้องใดๆเลยสายลมก็ไม่มีพัดนิ่งสนิทเยือกเย็นจนดึกสงัดขณะที่ทุกคนกำลังจะหลับไหลไปก็ปรากฏวัตถุกลมๆรูปร่างประหลาดมีแสงไฟล้อมรอบมาหยุดอยู่ตรงห้างที่ทั้ง3พรานนั้นหายไปหยุดอยู่ครู่ทุกคนเห็นเหมือนมีอะไรลอยลงมาตามแสงไฟที่ส่องสว่างของวัตถุประหลาดนั้นลงไปในห้างที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นทุกคนไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเหมือนเป็นคนหรืออะไรสักอย่างมันรวดเร็วจนมองไม่ทันเพราะว่าเมื่อสิ่งที่ลอยลงมานั้นเหมือนถึงพื้นห้างทุกอย่างก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนที่อยู่บนห้างตรงข้ามนั้นได้แต่กระวนกระวายรอให้ถึงรุ่งเช้าจึงจะรู้ว่านั่นคืออะไรทุกคนนั่งอยู่ในห้างนั้นด้วยความอดทนจนในที่สุดก็เผลอหลับไหลไปด้วยความเพลียทุกคนตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามองเห็นทางได้ถนัดก็รีบลงไปจากห้างเพื่อเดินไปยังห้างของคนหาย3คนยืนรออยู่ข้างล่าง2คนปีนขึ้นไปบนห้างเมื่อขึ้นไปถึงบนห้างภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของ2หนุ่มก็คือ3พรานที่หายไปนอนหลับอยู่บนห้างพวกเขารีบปลุก3พรานนั้นอย่างรวดเร็วด้วยความดีใจและแปลกใจไม่นาน3พรานก็ตื่นขึ้นมาทำหน้างงเพราะว่าคนที่มาปลุกตนเป็นญาติของตนไม่ใช่2พรานที่เข้ามาด้วยกันเมื่อลงมาจากห้าง3พรานที่หายไปก็โดนเพื่อนๆซักถามว่าไปไหนมาจากไหนไปกับใครมาได้อย่างไรคำถามเหล่านี้ถามขึ้นต่อๆกันจนทั้ง3ตอบไม่ได้ต่อให้เจอแค่คำถามเดียวก็ตอบไม่ได้ครับเพราะพวกเขารู้สึกว่าเพิ่งนอนตื่นขึ้นมาเท่านั้นเอง2พรานเล่าเรื่องที่ทั้ง3โดนแสงประหลาดพาไปและในวันที่5ก็พากลับมาที่นี่ให้3พรานฟังพวกเขาก็ฟังด้วยความงุนงงแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ชาวบ้านหลายคนบอกว่าพรานทั้ง5คนนั้นผิดป่าเจ้าป่าเจ้าเขาเลยลงโทษบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นคนเมืองลับแลบางบทมาพาไปหลายคนหลายความเห็นแต่ว่าสรุปไม่ได้อยู่ดีว่าคืออะไรรู้แต่ว่าคนที่มาพาไปนั้นมีวัตถุประหลาดลอยได้สีดำมุนๆมีแสงสว่างจ้าแล้วหายวับไปกับตาอย่างรวดเร็วมีอีกหลายคนหลายกลุ่มละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงนั้นก็เห็นบุคคลประหลาดนั้นกับวัตถุประหลาดของพวกเขาแต่คนที่เห็นก็จะคิดว่าเป็นเทพเทวาผีป่าผีเขาไปด้วยความที่เป็นชาวบ้านป่าบ้านดอนความรู้การศึกษาก็น้อยเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนี้จึงวิเคราะห์ได้แค่เพียงว่าเทวดาผีป่าผีเขาสำแดงฤทธิ์เดชเมื่อพี่เขาเล่าจบผมกับวิชาก็มองหน้ากันเพราะตอนนั้นผมกับวิชาก็ยังเป็นเด็กมากๆคิดไม่ออกหรอกว่านั่นคืออะไรเพราะผมก็คิดแค่ว่าหลายคนหลายคิดอยากให้เป็นอะไรก็คิดให้เป็นสิ่งนั้นจะได้สบายใจทั้ง2ฝ่ายแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับคิดว่านั่นคืออะไรคลิปหน้าผมจะนำเรื่องแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ